ทนกระแสไม่ไหวจนต้องเข้าร่วมเค้กชาไทยหน้านิ่มท็อปปิ้งด้วยทองหยอดไข่ปลาเค้กที่กำลังเป็นกระแสในวงการเบเกอรี่สูตรเค้กนุ่มๆหอมชาไทยไปดูวิธีทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกมาเตรียมนมชาไทยก่อนใส่เป็นนมสดอุ่นเทผงชาไทยลงในนมอุ่นแล้วแช่ทิ้งไว้5นาทีจากนั้นกรองเอาแต่น้ำเราจะใช้ประมาณ50 กรัมจากนั้นพักนมไว้ให้เย็นต่อไปเรามาทำการแยกไข่ใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดลงไปในไข่ขาวควรเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่เค้กจะได้ไม่คาวไข่ขาวก็จะได้ตีขึ้นง่ายต่อไปมาทำส่วนผสมของไข่แดงใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในไข่แดงตามด้วยน้ำมันใช้เป็นน้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันพืชน้ำมันคาโนราก็ได้จากนั้นก็ใส่นมชาไทยลงไปใส่ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันคนจนส่วนผสมเข้ากันดีขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่แป้งมีแป้งเค้กและผงฟูร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมของไข่แดงจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วคนจนเข้ากันดีแล้วพักไว้ต่อไปเรามาตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟทาท่าลงไปถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูแทนได้จากนั้นก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปโดยแบ่งใส่ 2-3 ครั้งจนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดเมื่อน้ำตาลทรายหมดแล้วก็ตีไข่ขาวต่อด้วยความเร็วปานกลางจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางปลายงองุ้มประมาณนี้เสร็จแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ30 วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศตักไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงโดยทยอยแบ่งมาผสม 2-3 ครั้งจนกระทั่งไข่ขาวหมดวิธีการคนตะล่อมให้เราคนตะล่อมด้วยความเบามือทางนี้ก็ควรทำด้วยความรวดเร็วหากคนผสมนานหรือแรงเกินไปก็อาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กยุบไม่นุ่มฟูต่อไปเราจะนำส่วนผสมที่ได้มาเทใส่ถาดจากใช้เป็นถาดขนาด 10x10x1.5 นิ้วตัดกระดาษโดยให้สูงกว่าขอบถาดเพื่อสะดวกในการยกเค้กออกจากนั้นก็เทส่วนผสมลงไปในถาดได้ทั้งหมดเกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วถาดให้เรียบเสมอกันจากนั้นก็เคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศก่อนนำเข้าอบอบที่อุณหภูมิ160 องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาประมาณ 14-15 นาทีเมื่อเค้กสุกแล้วนำออกจากเตากระแทกปิ่มเบาๆให้เค้กเซ็ตตัวแล้วก็พักไว้ให้เย็นระหว่างนี้เราไปทำซอสชาไทยหน้านิ่มใส่น้ำร้อนลงไปประมาณ350 ml ตามด้วยผงชาไทยแช่ทิ้งไว้ประมาณ5 นาทีเมื่อครบเวลาก็แยกกากและน้ำออกจากกันเราจะใช้แค่น้ำชาไทยแนะนำว่าควรใช้ถุงกรองหรือผ้าขาวบางจะกรองได้ดีกว่ากระชอนแบ่งนมข้นจืดเล็กน้อยมาผสมกับแป้งข้าวโพดแล้วก็คนให้แป้งข้าวโพดละลายเสร็จแล้วพักส่วนนี้ไว้ก่อนต่อไปมาเริ่มทำส่วนผสมใส่น้ำชาไทยตามด้วยนมข้นจืดน้ำตาลทรายผงวุ้นคนส่วนผสมให้เข้ากันจากนั้นก็นำไปตั้งไฟนำส่วนผสมไปตั้งไฟโดยใช้ไฟอ่อนค่อนไปกลางคนไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมเดือดเมื่อส่วนผสมเดือดแล้วเทส่วนผสมของนมข้นจืดกับแป้งข้าวโพดลงไประหว่างนี้ให้เราคนเรื่อยๆจากนั้นก็ตั้งไฟต่อคนจนกระทั่งส่วนผสมข้นเดือดมีลักษณะเป็นริ้วตะกร้อพอได้แบบนี้แล้วปิดไฟยกลงจากเตาได้เลยจากนั้นใส่เนยลงไป
คนต่อจนกระทั่งเนยละลายเพื่อให้ได้ผิวของซอสชาไทยเนียนๆเด้งๆจากนำไปแช่ในอ่างน้ำที่อุณหภูมิปกติแล้วก็คนต่อเรื่อยๆเพื่อเป็นการระบายความร้อนของซอสชาไทยคนจนซอสชาไทยอุ่นต่อไปเรามาเตรียมเนื้อเค้กที่พักไว้จนเย็นแล้วเราจะนำที่ตัดคุกกี้มาตัดเพื่อนำไปใส่ถ้วยวันนี้เราจะทำใส่ถ้วยทรงแคปซูลขนาด3ออนซ์และถ้วยพลาสติกใสขนาด250 ml ใส่ที่ตัดคุกกี้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง3นิ้วและขนาด2นิ้วโดยกดลงไปบนเนื้อเค้กเบาๆแบบนี้เนื้อเค้กที่ได้ในวันนี้จะมีความนุ่มแล้วก็หอมชาไทยสูตรนี้เพื่อนๆสามารถนำไปทำเป็นเค้กโรลชาไทยได้เลยโดยอบใส่ถาดขนาด 10x10x 1.5 นิ้วตามคลิปนี้เลยค่ะเนื้อเค้กที่ได้มีความนุ่มไม่เป็นไตเนียนสวยแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะนำเค้กไปใส่ถ้วยวางเนื้อเค้กลงไป1ชั้นจากนั้นก็ราดด้วยซอสหน้านิ่มใส่ซอสลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะแล้วก็กลิ้งให้เรียบเสมอกันจากนั้นก็วางเนื้อเค้กอีกชั้นหนึ่งลงไปราดด้วยซอสหน้านิ่มด้านบนอีกรอบหนึ่งประมาณ2ช้อนโต๊ะกลิ้งซอสให้ทั่วให้เรียบเสมอกันเสร็จแล้วก็พักเค้กไว้ให้เสร็จตัวแนะนำให้ราดซอสหน้านิ่มขณะที่ซอสยังมีความอุ่นจะเกลี่ยง่ายถ้วยขนาด3ออนซ์จะก็ใช้วิธีการเดียวกันคือใส่เนื้อเค้กลงไปชั้นล่างตามด้วยซอสหน้านิ่มแล้วก็วางด้วยเนื้อเค้กอีกชั้นโปะด้านบนด้วยซอสชาไทยเสร็จแล้วพักให้เสร็จตัวจากนั้นก็ท็อปปิ้งด้านบนด้วยทองหยอดไข่ปลาใส่มากน้อยตามชอบเลยค่ะเค้กชาไทยหน้านิ่มสูตรนี้ทำง่ายหอมอร่อยทดลองใส่ถ้วย GY 250เขามีฝาปิดมาให้ด้วยและถ้วยทรงแคปซูลขนาด3ออนซ์ก็จะมีฝามาให้ด้วยเช่นกันเป็นฝาทรงโดมขนาดน่ารักขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้หากเพื่อนๆชอบก็ลองทำดูได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ